สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะพี่โจจะพามาทำเมนูขนมปังง่ายๆเอาไว้กินเล่นนะคะมาดูกันเลยค่ะพี่โจใส่ผักชีนะคะเพราะว่าพี่โจกินพัสลี่ไม่ค่อยเป็นค่ะพี่โจจะเติมเนยลงไปอีกนิดนึงนะคะเซตนี้พี่โจจะใส่ชีสข้างบนค่ะ
คุณผู้ชมสามารถที่จะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เพื่อง่ายต่อการกินและการเก็บ บางคนอาจจะเก็บไว้ในขวดโหลเนาะคุณผู้ชมก็ลองไปปรับทำในแบบของตัวเองดูนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะพี่โจ้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้พี่โจ้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ